อยากให้แบรนด์คนดังคอนเทนต์คนปังหรือเปล่าเพียงคนเข้ามาปรึกษาเรามีดีด้าน advertising พวกเรา with marketing โจทย์ยากโจทย์สวัสดีค่ะ ลองดีลีชานะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องเทคนิคการรับมือกับความเครียด อยู่บ้านก็คลายเครียดได้ฉบับการปรับตัวให้เข้ากับยุคโควิด -19 นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาค่ะแน่นอนว่าบริษัทหลายๆบริษัทในประเทศหรือในทั่วโลกก็ตามมีการปรับให้พนักงานทำงาน work from home กันมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เองค่ะทำให้พนักงานอาจเกิดความเครียดสะสม ไม่ว่าจะเป็นความกังวลทั้งในเรื่องของเนื้องานการทำงานไม่เป็นเวลาและความเครียดเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิดหรือแม้กระทั่งเรื่องรายได้เองก็ตามค่ะซึ่งปัญหาด้านสภาวะจิตใจระหว่างที่มีการ work from home ทำให้พนักงานมีความเครียดและมีแนวโน้มจะแย่ลงเพราะไม่สามารถ cut off หรือแยกแยะสถานที่ทำงานออกจากบ้านทำให้รู้สึกเหมือนไม่ได้พักและแบ่งเวลาการทำงานได้ไม่ถูกต้องแล้วถ้าหากเราอยากจะคลายเครียดในช่วงโควิดจะมีแนวโน้มการป้องกันหรือเยียวยายังไงบ้างไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อจิตใจอย่างไรสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ต้องยอมรับก่อนนะคะว่าเราอยู่ในสภาวะโรคระบาดมาตั้งแต่ปี 2563 ซึ่งส่งผลกระทบต่อเนื่องและมีการส่งผลกระทบทางตรงแก่ทุกคนบนทั่วโลกเลยค่ะซึ่งสิ่งที่เรารู้กันดีของปัญหานี้ก็คือการมีผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นแต่ยังมีอีกกลุ่มคนที่ต้องเผชิญกับผลกระทบทางลบจากการแพร่ระบาดไม่มากก็น้อยนั่นก็คือกลุ่มคนที่ถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไปโดยสิ้นเชิงไม่ว่ารู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวก็ตามนะคะเรามีความเสี่ยงต่อภาวะความเครียดเรื้อรังผลกระทบทางอ้อมเกิดขึ้นจากสถานการณ์โควิด -19 สำหรับภัยแฝงของการไม่รู้ตัวว่าตัวเองควรปรับตัวและระมัดระวังความเครียดนี้ยังไงนะคะอันดับแรกก็คือการมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดมีการเกิดความกลัวว่าตัวเองและคนที่ตัวเองรักจะติดเชื้อหรือไม่ติดตามข่าวสารมากจนเกินไปซึ่งอาจมีทั้งข่าวจริงและข่าวปลอมรวมถึงวิตกกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงทางหน้าที่การงานและรายได้ที่อาจได้รับผลกระทบ 2. ต้องอยู่บ้านตลอดเวลาทำให้ต้องทนอยู่ในสภาวะแวดล้อมเดิมๆยิ่งถ้าเป็นผู้คนที่อาศัยอยู่ในที่พักที่มีลักษณะเป็นห้องแคบเช่นคอนโดทาวน์เฮาส์ยิ่งทำให้รู้สึกอุดอู้เกิดความเครียดเบื่อหน่ายสะสม 3. การทำงานที่บ้านทำให้พื้นที่ที่ควรจะเป็นบ้านสำหรับการพักผ่อนกับพื้นที่ที่ควรจะจริงจังเพื่อใช้ในการทำงานกลายเป็นสถานที่เดียวกันอย่างแยกไม่ได้เกิดปัญหาการปรับตัวการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือบางคนมีปัญหาไม่สามารถจบปิดงานได้ในแต่ละวัน 4. การประชุมทางไกลใช้เวลานานขึ้นและไม่มีประสิทธิภาพเนื่องจากไม่ใช่การเจอตัวต่อตัวไม่มีการปฏิสัมพันธ์อย่างเช่นเคยทำให้ต้องใช้สมาธิและใช้เวลามากขึ้นการประชุมทางไกลทำให้เราเผลอเพ่งจอส่งผลต่อความเหนื่อยล้า 5. ปฏิสัมพันธ์และการเข้าสังคมน้อยลงการที่เราไม่สามารถออกไปพบปะผู้คนได้หรือการที่เราไม่สามารถทำกิจกรรมข้างนอกบ้านได้ส่งผลให้ตัวเรามีความเครียดสะสมมีโอกาสที่เราจะเกิดความคิดฟุ้งซ่านและกดดันไม่มีพื้นที่ให้ระบายออกข้อ 6 ปัญหาด้านความสัมพันธ์มีกรณีศึกษาคู่รักในประเทศฝรั่งเศสต้องกักตัวอยู่บ้านร่วมกันเป็นเวลานานพบว่าเกิดกรณีความรุนแรงในครอบครัวเพิ่มขึ้น30%ซึ่งอาจเกิดขึ้นจากความเครียดที่ถูกจำกัดพื้นที่ประกอบกับความกังวลทางด้านการเงินและรายได้ซึ่งสำหรับประเทศไทยค่ะแม้จะไม่มีรายงานในลักษณะดังกล่าวแต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ความเครียดมากขึ้นมีคนเครียดเพิ่มขึ้นและต้องมาอยู่อาศัยร่วมกันตลอดทั้งวันก็เป็นไปได้ที่จะมีโอกาสทะเลาะหรือเกิดปัญหาความสัมพันธ์ขึ้นได้ซึ่งตรงนี้เองค่ะก็คือปัญหาในการทำงานที่บ้านที่อาจส่งผลให้เครียดไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปหรือผู้ป่วยที่ยังต้องกักตัวอยู่บ้านก็จะมีความเครียดในลักษณะเดียวกันซึ่งตรงนี้เองค่ะเราต้องหมั่นตรวจสอบสภาวะจิตใจของตัวเองและคนที่คุณรักไว้ให้ดีนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารู้จักความเครียดจริงๆกันเลยดีกว่าความเครียดก็คือการตอบสนองทางสรีรวิทยาและทางจิตวิทยา
สำหรับแนวทางการสังเกตตัวเองเบื้องต้นเพื่อรู้เท่าทันความเครียดของเรานะคะ ความเครียดแบ่งออกเป็น3ประเภทหลักๆนะคะก็คือความเครียดที่สังเกตได้จากทางร่างกายผู้ป่วยที่มีโรคประจำเกิดอาการกำเริบหรือแปรปรวนเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคไตหรือโรคหัวใจการปวดหัวปวดท้องใจสั่นมีอาการโรคกระเพาะคลื่นไส้อาเจียนด้านอารมณ์และความคิดมีอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายวิตกกังวลหวาดกลัวมีอาการเครียดขาดสมาธิจดจ่ออะไรไม่ได้นานไม่สดชื่นเฉื่อยชาเบื่อหน่ายและก็ไม่รู้สึกอยากจะทำอะไรและเริ่มมีอาการท้อแท้หมดหวังรู้สึกไร้ค่าไม่อยากมีชีวิตอยู่อาจพัฒนาไปเป็นภาวะซึมเศร้าได้เลยนะคะต่อมาก็จะเป็นด้านพฤติกรรมการมีปัญหาด้านการนอนไม่หลับการนอนหลับไม่มีคุณภาพพฤติกรรมการกินที่ผิดปกติเช่นกินน้อยลงหรือกินมากขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนมีอาการหลงลืมหรือการทำงานผิดพลาดรู้สึกว่าตัดสินใจในเรื่องต่างๆต้องใช้พลังมากไม่ค่อยตัดสินใจหรือตัดสินใจได้แย่ลงสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของมีอาการดื่มแอลกอฮอล์หนักขึ้นสูบบุหรี่จัดใช้สารเสพติดนิสัยบางอย่างที่ไม่เหมาะสมซึ่งทั้งหมดนี้เองค่ะเราควรมีการพิจารณาร่วมกันเมื่อมีอาการปวดหัวทั้งที่เมื่อก่อนไม่ค่อยปวดรวมกับอาการหงุดหงิดฉุนเฉียวขาดสมาธินอนไม่พอก็ให้ระวังไว้ว่าตัวเองอาจกำลังมีภาวะเครียดต้องรีบหาทางผ่อนคลายหรือแก้ไขโดยเร็วที่สุดหากไม่ดีขึ้นควรมีการพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแต่การเริ่มต้นผ่อนคลายความเครียดสะสมสามารถทำได้ตามกลยุทธ์3ข้อหลักๆที่เราจะเอามาเล่าสู่กันฟังกันในวันนี้ได้เลยนะคะที่เรียกง่ายๆของหลักการ3ข้อในการจัดการความเครียดได้แก่ตระหนักรู้ว่าเรากำลังเครียดก่อนหมั่นตรวจสอบว่าตัวเองกำลังเครียดอยู่ในอารมณ์ใดศึกษาหาสาเหตุของความเครียดโดยใช้โอกาสนี้ในการจดบันทึกและมีการทบทวนตัวเองและสุดท้ายค่ะเรียนรู้วิธีการจัดการความเครียดด้วยตัวเองซึ่งการกำจัดความเครียดแบ่งออกเป็นหลายอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายการเล่นโยคะการแกว่งแขนการเต้นแอโรบิกการฟังดนตรีผ่อนคลายเช่นเสียงดนตรีเสียงเพลงที่ชอบหรือเสียงเพลงที่เป็นเสียงธรรมชาตินกร้องหรือเสียงลำธาร3ซึ่งบางคนอาจเหมาะกับการฟังเพลงธรรมชาติเสียงนกร้องที่หาได้ฟังตาม YouTube หรือ ASMR 4พักผ่อนให้เพียงพอนอนหลับให้เป็นเวลาตั้งเวลาเริ่มงานและเลิกงานให้ชัดเจน5คิดในแง่บวกมีทัศนคติที่ดีฝึกฝนแนวคิดเชิงเติบโต6ฝึกเกร็งและคลายกล้ามเนื้อฝึกหายใจลดความเครียดหรือนั่งสมาธิ7หาคนรู้ใจหรือเพื่อนที่สามารถปรับทุกข์และพูดคุยกับเราในยามเครียดได้ซึ่งถ้าเรามีภาวะความเครียดสะสมหรือความเครียดเรื้อรังตรงนี้แน่นอนค่ะตรงนี้ย่อมส่งผลกับการทำงานซึ่งยิ่งเป็นในช่วงของการ work from home แล้วนั้นความเครียดก็จะมีมากขึ้นกว่าปกติยังไงก็ตามนะคะอยากให้ทุกคนลองไปสังเกตตัวเองและนำวิธีที่สามารถลดความเครียดสะสมในแบบของตัวเองและทั้งนี้เพื่อให้ตัวเองมีสภาวะจิตใจที่เป็นปกติและสามารถทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ